ขังแปลความว่าพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้อีกประการหนึ่งการถวายผ้าป่านี้นับว่าเป็นวิธีการบำเพ็ญบุญอย่างหนึ่งทั้งยังเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองดำรงอยู่ได้ยืนนานการทำบุญด้วยการถวายผ้าป่านี้ซึ่งนับว่ามีอานิสงส์มากแม้แต่เทพพยดาก็